จะย้อนเห็นไหมครับเพื่อลูกเมื่อกี้อยู่ในน่ารักจังเลยมาทราบเลยไหมลูกนี่เป็นการเหมือนว่าติดด้านหลังนะครับขาน้องไม่ อ๋อเหมือนเวลาที่สุนัขสองตัวติดกันใช่ไหม ครับเหมือนตอนแรกขึ้นอยู่ด้านบนใช่ไหมครับแล้วก็ อือฮึ จะเหมือนว่าพลิกตัวอย่างเงี้ยครับให้มาติดด้านหลัง แสดงว่าอุบอุยพอจะเป็นงาน ใช่ โอ้ my god เกือบเต็มหลอด ใช่ครับ โอเคปะวอล์กครับ วอล์กลูก วอล์กอุบอุยวอล์กเก่งมากไปเดินกันมานี่ อันนี้ 90% เลยใช่ไหมครับต่ำประมาณเท่าไหร่หรือว่าเท่าไหร่ถึงจะดี ต้องมากกว่า 70%ถึงจะดี ครับครับโอเค pH ก็ประมาณ 6.5 เนอะ อืม pH ที่ดีก็ประมาณ 7ครับ ประมาณ 7 อันนี้ 6.5 นะครับ ใช่ โอเค ก็คือเป็นค่าปกตินั่นแหละ ครับ ถ้าเป็นกรดเกินไปมันก็อาจจะ contaminate แบคทีเรีย อืม ถ้าเป็นเบสไปก็อาจจะปนก้นฉี่อะไรเงี้ย อืมโอเค Do you want to know? จะย้อนเห็นไหมครับหอมอันนั้นใหม่ ของพี่อุบเหลือเยอะเกิน ท่าที่อยู่ก็จะเป็นท่ากายกรรมเรียนยันตอนนี้ขาทั้งสองขาก็เต็มไปด้วยน้ำเชื้อของคุยซึ่งรุนแรงมากแน่ไปยืนคู่มัน มาได้เบาๆลูก เดี๋ยวฉันเอาแบบนี้เนี่ย เสร็จแล้ว แบบนี้เปลี่ยนหมดเลย ขอบคุณพี่ตีก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ